พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือหาวิชาหาความรู้เป็นคู่มือเพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกายพ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่าจะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมายใช้วิชาช่วยตนไปจนตายลูกสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจบทกลพระราชนิพนธ์รัชกาลที่5ครับเขียนติดไว้ข้างฝาเป็นสิ่งที่สอนใจลูกปลูกจิตสำนึกได้ดีนักแล RLTV ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับเปิดตำนานยอดขุนโจรเสือขาวผู้เคยปิดตลาดปล้นเขาคือจอมโจรที่มีค่าหัวสูงที่สุดในช่วงปีพุทธศักราช 2508 หากลองย้อนไปนึกภาพตลาดสดเมื่อสมัยเกือบ 50 ปีก่อนไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำหรือตลาดบกก็ย่อมนึกภาพผู้คนในสมัยนั้นได้สวมเสื้อแขนกุดสีน้ำตาลนุ่งผ้าถุงลายไทยเก่าหรือผ้ามัดที่บริเวณอกคล้ายสายเดี่ยวนุ่งผ้าโทนสีเข้มผู้คนต่างหน้านานาพันธุ์เดินจับจ่ายซื้อของที่ตลาดที่ตลอดทางเป็นพื้นดินสีน้ำตาลแห้งๆมีกลิ่นเคล้าคลุ้งของไอดินยามเช้าชาวบ้านต่างเดินอุ้มเสบียงเพื่อที่จะนำกลับไปประกอบอาหารในยามเช้านั้นและที่ตลาดอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์การปล้นครั้งที่ยิ่งใหญ่โดยการรวมตัวกันของโจรที่ขึ้นขั้นมือพระการถึง17 คนโจรกลุ่มนี้บุกเข้าปิดล้อมตลาดและสถานีตำรวจข่มขู่เบียดเบียนชาวบ้านในตลาดกวาดเงินทองและทรัพย์สินไปมากมายรวมทั้งยิงถล่มสถานีตำรวจอำเภอท่ายางไม่เกรงอาญาแผ่นดินก่อนจะพากันหลบหนีการจับกุมไปได้อย่างไร้ร่องรอยแบบมืออาชีพการปล้นครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นร่ำลือกันว่าเป็นฝีมือของเสือขาวโจรชื่อดังของอยุธยาที่เป็นคนออกความคิดตามปกติเสือขาวเป็นโจรที่มีคุณธรรมนำใจอยู่แล้วในการปล้นแต่ละครั้งแค่เพียงหวังต้องการแค่เงินแต่ไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าใครแต่เมื่อไพลินซึ่งเป็นเมียของเสือขาวเองเพิ่งจะคลอดลูกคนแรกเขาเห็นแก่ลูกและเมียจึงคิดแผนที่จะทำงานใหญ่ในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วหอบเงินไปตั้งต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวแต่กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเสือขาวเดินทางไปหาเสือใบซึ่งเป็นเพื่อนเก่าที่เคยติดคุกร่วมกันเพื่อชวนเสือใบร่วมปล้นในตลาดท่าเรือและเสือใบเป็นลูกน้องคนสนิทของเสือละมายโจรเถื่อนขึ้นชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ของขลังและเชื่อว่าตนเองมีวิชาอาคมแก่กล้าเมื่อพบเจอกันละมายซึ่งไม่ถูกชะตากับเขาตั้งแต่แรกเห็นเนื่องจากหน้าไม่เข้าตำราไสยศาสตร์แต่เมื่อเขาพูดถึงเรื่องปล้นตลาดท่าเรือละมายก็เริ่มสนใจในตัวของเขาขึ้นมาและรับปากยอมร่วมมือกับเขาแล้วให้คนไปตามเสือศักดิ์มาช่วยอีกแรงในที่สุดเสือทั้ง3ก๊กก็รวมตัวกันได้17 คนรวมตัวกันเพื่อมาทำงานที่ยิ่งใหญ่แผนการปล้นก็เริ่มขึ้นเสือละมายเป็นผู้วางแผนในการปล้นทั้งหมดในครั้งนี้ส่วนเสือขาวเป็นคนนำปล้นและแบ่งพวกไปปล้นร้านทองและอีกกลุ่มหนึ่งมีหน้าที่ไปยิงสกัดโรงพักไม่ให้ตำรวจออกมาวุ่นวายหลังจากการปล้นแล้วเสือละมายออกความคิดให้ทุกคนแยกย้ายกันหนีตำรวจไปก่อนแล้วกลับมาแบ่งเงินกันทีหลังแต่พวกของเสือขาวไม่ได้ไว้ใจละมายตั้งแต่เริ่มแรกแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เมื่อปล้นสำเร็จละมายได้นัดวันที่จะแบ่งเงินกันภายในอาทิตย์หน้าโจรทั้ง3ก๊กก็ต่างแยกย้ายกันไปส่วนการยิงถล่มสถานีตำรวจที่เกิดขึ้นถือเป็นการกระทำที่ตบหน้าตำรวจอย่างใหญ่หลวงสารวัตรพิชิตจึงถูกเรียกตัวมาจากกองปราบเพื่อรับผิดชอบในคดีนี้โดยเฉพาะซึ่งสารวัตรพิชิตมีลูกน้องมือดีคู่ใจอยู่2 คนค
คือจ่าพลและจ่าแม้นทุกคนเริ่มงานไล่ล่าโจรกลุ่มนี้อย่างเอาจริงเอาจังจนกระทั่งจับสมุนของเสือศักดิ์ได้2 คนคือเปรี้ยวและหวานเมื่อสารวัตรพิชิตนำกำลังบุกทลายรังเสือละไมก็ได้พบว่าพวกเสือละไมได้หนีกันไปหมดแล้วเหลือเพียงแต่เดียวเด็กรับใช้ของเสือละไมที่หนีไม่ทันเดี่ยวถูกจับขณะที่กำลังหลบอยู่มีอาการตัวสั่นงันงกนั่งกอดเข่าหลบสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเดียวตูนเค้นให้บอกเรื่องราวทั้งหมดเพื่อแลกกับการลดโทษและยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจเดี่ยวบอกเล่าความเป็นมาทั้งหมดของกลุ่มโจรนับตั้งแต่ตอนแรกที่มารวมตัวกันทำให้สารวัตรพิชิตได้เบาะแสเพิ่มเติมว่าเสือระมายเตรียมที่จะหักหลังเสือขาวอยู่แล้วซึ่งก็เป็นไปตามที่พวกเสือขาวคิดไว้ตั้งแต่แรกจนวันนัดแบ่งเงินเสือขาวเองไม่รู้ตัวว่ากำลังโดนหักหลังอยู่และยังคงมาตามนัดแต่ที่นั่นก็กลายเป็นกับดักเพราะพวกสารวัตรพิชิตได้มาซุ่มรออยู่ก่อนแล้วขาวและจุนคนสนิทได้เอาตัวรอดออกมาได้โดยเล่าลือกันว่าใช้วิชาจากไสยศาสตร์อำพรางส่วนแบนเพื่อนรักของขาวถูกตำรวจยิงตายไปต่อหน้าจึงสร้างความโกรธแค้นและกดดันให้ขาวมากขึ้นและเมื่อขาวรู้ตัวว่าถูกเสือละไมกับเสือใบเพื่อนเก่าหักหลังแล้วยังมีตำรวจที่ระดมกำลังตามล่าตัวเขาอยู่ไปทั่วทุกระแหงเสือขาวหอบลูกเมียหนีไปอยู่หลายที่และอยู่อย่างไม่เป็นหลักแหล่งทำให้ยากต่อการติดตามตัวด้านเสือละไมก็ได้นัดแบ่งเงินกับเสือศักดิ์ด้วยความระเริงใจเพราะมีความสุขกับการที่ส่วนแบ่งได้หายไปหลายคนเสือศักดิ์รู้กันกับเสือละไมอยู่แล้วจึงร่วมกันหักหลังเสือขาวแต่แล้วเสือละไมก็พบว่าทองที่ปล้นมาหายไปจากลังใบที่ซ่อนทองไว้และกลับเต็มไปด้วยก้อนหินเมื่อไม่มีใครเห็นทองทั้งเสือศักดิ์และเสือละไมก็ต่างเข้าใจผิดกันทำให้เสือศักดิ์กับคนสนิทถูกยิงตามกันไปแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครรู้จริงๆว่าเงินทองที่ปล้นมาอยู่ที่ไหนกับใครกันแน่เสือใบมั่นใจว่าขาวต้องเล่นไม่ซื่อแอบเอาเงินและทองไปแน่จึงออกตามล่าตัวเสือขาวด้วยตนเองแต่ใบก็เสียท่าให้ขาวแต่ขาวไม่ยอมยิงใบเพราะเห็นแก่มิตรภาพเก่าๆจึงปล่อยใบไปแต่ใบก็หนีไม่พ้นเขาและลูกน้องถูกสารวัตรพิชิตจับได้ระหว่างเดินทางกลับหลังจากที่เสือใบถูกจับก็มีคำสั่งให้ประหารชีวิตโจรทั้ง6 คนที่จับมาได้ส่วนเดียวรอดจากการถูกประหารเพราะให้ความร่วมมือกับทางราชการเมื่อเสือใบถูกจับเสือละไมจึงออกโรงตามล่าเสือขาวเองเขาตามล่าเสือขาวไปถึงบ้านและได้ฆ่าจุนไพลินและลูกตายทั้งหมดบ้านเมื่อเขากลับมาเห็นสภาพของลูกเมียก็เกิดอาการแทบคลั่งเขาละทิ้งทุกอย่างออกตามล่าเสือละไมจนถึงที่ซ่อนตัวใหม่ของละไมและการดวลกันครั้งสุดท้ายของละไมกับขาวจึงเริ่มต้นขาวพลาดถูกละไมยิงตกน้ำและพวกสารวัตรพิชิตตามมาทีหลังต่างเข้าใจว่าเสือขาวตายแล้วแต่ก็ใช่ว่าละไมจะลอยนวลไปได้พวกสารวัตรพิชิตยิงกับเสือละไมต่อเสือละไมที่ขึ้นชื่อว่ามีคาถาอาคมหนังเหนียวที่จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่ใครๆคิดวิชาอาคมใดๆก็ไม่สามารถรั้งและช่วยเสือละไมได้และเขาพลาดท่าถูกยิงตายในที่สุดหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้จับกุมเสือได้ทั้งหมด17 รายเสือใบกุลแพถูกจับกุมได้เมื่อวันที่8 ธันวาคม 2508หลังการปล้นครั้งนี้เพียง3 วันเสือบุญมากฤทธิ์และเสือทวีเฉลิมชัยจับได้เมื่อวันที่19 ธันวาคม 2508เสือบุญเลิศประหลอดเกิดจับได้เมื่อวันที่27 ธันวาคม 2508เสือบักหรือมะลิคลามานนท์จับได้เมื่อวันที่10 มกราคม 2509ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับเสือน้อยเจริญสุขถูกจับเสือลำพองมหาวิจิตรจับได้เมื่อวันที่5 มกราคม 2509เสือไม้หรือละไมผู้แสนสะอาด
ถูกตำรวจยิงตายในคืนวันที่ 12 มีนาคม 2509 เสือแบนวงขำถูกยิงตายในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2509 เสือสิริกุลวิบูลย์ถูกยิงตายพร้อมเสือแบน เสือศักดิ์นันโตถูกยิงตายที่อำเภอบ้านแพรกจังหวัดอยุธยาเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2509 ตึงหรือบุญมากินจำปาถูกยิงวันที่ 9 พฤษภาคม 2509 เสียชีวิตเช่นกัน เสือเชื้อพวงรักถูกยิงตายพร้อมเสือตึงเปียกกีวีถูกจับได้เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2509 เสือขาวหรือจำเนียนสีม่วงหัวหน้าชุดผู้นำทีมปล้นถูกยิงตายที่บ้านโป่งสวเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2510 ไม่มีสัจจะในหมู่โจรท่านผู้ชมจงจำไว้ว่า หากคิดจะเป็นโจรจงยอมรับชีวิตในช่วงบั้นปลายเพราะอาจจะจบด้วยลูกปืนหรือไม่ก็โดนหักหลังเพราะเงินสามารถเปลี่ยนนิสัยคนได้แต่ก็ไม่ใช่กับทุกคนนะครับ RLTV ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ